วัสดีครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยประสบพบเจอกับปัญหาทั้งในชีวิตจริงและชีวิตการทำงานบางปัญหาที่เจอก็เป็นปัญหาที่ง่ายๆสามารถแก้ไขได้แต่บางปัญหาก็เป็นปัญหาที่ยากมีประเด็นที่ซับซ้อนต้องอาศัยทักษะและประสบการณ์และต้องมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนในการที่จะแก้ไขปัญหาผมไม่อยากให้ทุกคนแก้ปัญหาแล้วเดินตกนรกด้วยรอยยิ้มแก้ไขปัญหาไปแบบผิดๆเดินไปโดยที่ไม่รู้ตัวตามประสบการณ์ของผมมีขั้นตอนแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรวันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อน6ขั้นตอนขั้นตอนที่1เป็นขั้นตอนของการระบุและอธิบายรายละเอียดของปัญหาหรือผมเรียกง่ายๆว่าเป็นขั้นตอนของการรวบรวมปัญหาซึ่งก็คือการที่จะต้องระบุให้ได้ว่าปัญหามันคืออะไรสาเหตุของการเกิดปัญหามันคืออะไรเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรแล้วมันส่งผลกระทบอะไรบ้างขั้นตอนนี้ผมใช้แนวทางที่เรียกว่า 4W กับ 1H ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและเมื่อไหร่ถ้าเราแยกแยะจำแนกได้แบบนี้เราก็จะสามารถที่จะระบุและอธิบายปัญหาได้จะยกตัวอย่างง่ายๆพนักงานห้องแบบอายุ 25 ปีจบการศึกษาปวสมาทำงานเป็นพนักงานเขียนแบบเงินเดือนจากที่สตาร์ทขั้นต้น 15,000 บาทปัจจุบันทำงานไป3ปีเงินเดือน 18,000 บาทเกิดปัญหาที่ว่าเงินเดือนไม่พอใช้ไม่พอที่จะส่งครอบครัวคุณพ่อและคุณแม่ขั้นตอนที่2นะครับก็คือขั้นตอนการคัดกรองแยกแยะข้อมูลและหาข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการพิจารณาตัดสินใจก่อนอื่นอยากให้เข้าใจว่าทุกคนมีประสบการณ์มีพื้นฐานมีทักษะมีความรู้ความสามารถที่จะเอามาใช้ในการตัดสินใจที่ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นในส่วนของการคัดแยกกลั่นกรองข้อมูลหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมบางทีก็อาจจะต้องให้ทีมงานหรือหัวหน้างานหรือผู้ที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเราในการแยกแยะคัดกรองข้อมูลและเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลต่างๆให้มันครบถ้วนในการแยกแยะข้อมูลตามประสบการณ์ของผมนั้นผมจะแยกแยะข้อมูลออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือข้อมูลที่จะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้กับข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงไม่สามารถหรือไม่มีประโยชน์ที่จะนำไปใช้ผมจะยกตัวอย่างนะครับพนักงานเขียนแบบจบปวสทำงานมา3ปีเงินเดือนสตาร์ท 15,000 ปัจจุบันได้ 18,000 อันนี้เป็นข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงที่อ้างอิงได้แล้วก็นำมาใช้ได้แต่ในบางกรณีก็อาจจะมีข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนรอบข้างนะครับอย่างเช่นมีข้อมูลมาบอกว่าพนักงานห้องแบบคนนี้เขาไม่ค่อยขยันเขามาทำงานสายเขาขี้เกียจแล้วก็เขาเขียนแบบไม่เก่งเลยอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจประเด็นเนี้ยจะต้องวิเคราะห์ต่อนะครับว่าพนักงานห้องแบบคนนี้ที่เขาเขียนแบบเขาเขียนแบบแล้วเขียนแบบไม่ถูกต้องมีความไม่ครบถ้วนหรือไม่หรือชอบมาสายหรือความรู้ไม่เพียงพอหรือไม่อันเนี้ยจะต้องมาวิเคราะห์ต่อในส่วนเนี้ยพี่เบนก็จะเก็บข้อมูลข้อเท็จจริงที่มีประโยชน์ไว้ในส่วนของข้อมูลการศึกษาวันที่พนักงานห้องแบบเข้างานเวลาที่ห้องแบบทำงานแล้วพี่เบนก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากทางบริษัทนะครับว่ามันมีกฎเกณฑ์อะไรในการปรับเงินเดือนหรือมีกฎเกณฑ์อะไรในการที่จะโปรโมทพนักงานให้ได้ตำแหน่งหรือเงินเดือนเพิ่มขึ้นอันนี้คือข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในขั้นต่อไปขั้นตอนที่3เป็นขั้นตอนในการวิเคราะห์ปัญหาในตอนที่ผมแก้ไขปัญหาให้พนักงานห้องแบบคนนี้ผมทราบมาว่าพนักงานห้องแบบทำงานโดยการเขียนรีลอยสมัยก่อนเขาจะใช้ลอตติ้งนะครับในการเขียนในแบบแล้วก็เพิ่งที่จะมาเรียนโปรแกรม AutoCAD 2D หลังจากที่เข้างานมาได้1ปีเพราะฉะนั้นผมก็วิเคราะห์ออกมาได้2ส่วนคือในส่วนของการเขียนแบบเริ่มมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแล้วก็เขียนแบบได้เร็วขึ้นทางห้องแบบคนนี้ยังขาดประสบการณ์ที่จะเขียนแบบโดยใช้ AutoCAD และในส่วนของระเบียบของบริษัทผมก็พบว่าเขามีการจำแนกเงินเดือนของพนักงานโดยจัดระดับของพนักงานไว้ว่าเป็นการเขียนแบบขั้นต้นเป็นการเขียนแบบที่ลงรายละเอียดทางสถาปัตย์เป็นการเขียนแบบที่สามารถจะเขียนแบบคอมไบน์ซึ่งไปรวบรวมกับงานไฟฟ้างานเครื่องกลหรืองานระบบได้ขั้นตอนของเงินเดือนก็จะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นปัญหาของพนักงานห้องแบบท่านเนี้ยผมก็วิเคราะห์ได้ว่าปัญหามันเกิดจากประสบการณ์ของการเขียนแบบแล้วก็การปรับตัวเองเข้ากับเทคโนโลยีซอฟต์แวร์สมัยใหม่ที่ใช้ในการเขียนแบบขั้นตอนที่4ก็คือขั้นตอนของการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือหาโซลูชันในการแก้ไขปัญหาผมได้เรียกพนักงานห้องแบบท่านเนี้ยมาคุยนะครับแล้วก็บอกเขาว่าให้เขาไปลงคอร์สพิเศษในการที่จะอบรม AutoCAD 2D แล้วให้เพิ่มเป็น 3D ด้วยแล้วถ้าเขาสามารถที่จะทำได้ลำดับถัดไป
อยากให้เขาศึกษาในส่วนของการเขียนแบบสถาปัตย์นะครับเมื่อเขาเรียนจบตามที่ผมบอกแล้วผมก็จะมาทดสอบนะครับแล้วก็ทำการปรับเงินเดือนปรับตำแหน่งให้เขาในส่วนของการแก้ไขปัญหาหรือหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาผมมีแนวทางส่วนตัวที่ใช้ในการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาว่าทุกๆปัญหาที่เราจะทำการแก้ไขควรจะหาแผนสำรองไว้คิดไว้เสมอว่า every plan should have plan B นะครับก็คือจะต้องมีแนวทางสำรองไว้เสมอเช่นพนักงานห้องแบบท่านนี้ทางเลือก A หรือทางเลือกที่ 1ก็ให้เขาไปอบรมแล้วก็เรียนใช้เวลาประมาณ 3-5 เดือนเพื่อปรับประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ที่จะได้ซอฟต์แวร์ใหม่ๆเพิ่มเติมให้ทันสมัยแต่แผน B ของพี่เบนก็แนะนำเขาว่าคุณลองออกไปทำงานในส่วนของหน้างานเพิ่มเติมด้วยดีไหมให้เข้าใจในส่วนของหน้างานพอคุณเข้าใจในส่วนของหน้างานมันจะเป็นส่วนเสริมเป็นแนวทางที่จะเลือกให้คุณไม่เพียงเป็นคนที่คอมไบน์แบบหรือทำแบบได้แต่คุณสามารถที่จะนำแบบไปอธิบายกับโฟร์แมนหรือว่าวิศวกรที่อยู่ในส่วนของหน้างานซึ่งน่าจะเป็นจุดเสริมที่ทำให้เขาสามารถที่จะปรับตำแหน่งความรู้ความสามารถหรืออย่างน้อยที่สุดก็มีความเข้าใจสามารถที่จะเอานำมาใช้ในการเขียนแบบขั้นตอนที่ 5สำคัญที่สุดครับขั้นตอนการลงมือทำส่วนใหญ่คนคิดจะเยอะคนทำจะน้อยเราทำอะไรก็มีแต่คนมาคอยบอกกล่าวเรานะครับว่าทำอย่างนั้นดีทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้แต่คนที่จะลงมือทำจริงๆมันหายากนะครับปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ตัดสินใจใน4ขั้นตอนแล้วต้องลงมือทำครับขั้นตอนที่ 6คือขั้นตอนการประเมินผลเมื่อเราทำอะไรไปแล้วเราได้แก้ไขปัญหาและประสบความสำเร็จแล้วเราหรือองค์กรควรจะมีการจดบันทึกนะครับว่าเราสามารถที่จะใช้วิธีใดแนวทางใดในการแก้ไขปัญหาเป็น lesson and learn นะครับที่จะเมื่อเจอปัญหาคล้ายๆกันแบบนั้นน่ะเราก็จะได้แก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้นดีขึ้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาของผมทั้ง6ขั้นตอนจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับหวังว่าจะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและเป็นแนวทางในการทำงานของทุกๆคนได้ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ